เป็นหน้าที่ของหุ้นส่วนที่หนึ่งครับที่เราจะมาบอกครับสินค้ายอดเยี่ยมแผนการตลาดโคตรเจ๋งครับเรามีสตอรี่ครับเรื่องแผนการตลาดทำไมถึงเป็นแผนการตลาดที่เหมาะสำหรับอนาคตครับวันก่อนครับผมได้นะครับผมได้คุยกับบริษัทหนึ่งครับเขาบอกว่าแผนการตลาดจับคู่หรือไบนารี่ครับมันเป็นแผนที่ดีที่สุดในโลกวสันต์แผนการตลาดไบนารี่คืออะไรครับมันคือแผนการตลาดจับคู่ครับจับคู่คุณรู้ไหมครับแผนการตลาดจับคู่เราเคยทำมาก่อนแล้วครับตั้งแต่21 ปีที่แล้วครับ21 ปีที่แล้วนะครับมันไม่ได้สร้างให้ผู้นำผู้คนนั้นประสบความสำเร็จหรอกครับมันสร้างให้บริษัทมันสร้างให้หุ้นส่วนที่หนึ่งมันเหมาะอย่างนั้นครับมันเหมาะอย่างนั้นคือยังไงครับเพราะรหัสนี้มันต้องเต็มครับถ้าเต็ม 2,000 PE ครับถ้ารหัสนี้ยังไม่เต็มครับบริษัทไม่จ่ายครับนั่นคือหลายบริษัทครับมันจะบอกว่า3 ทีมหรือไตรนารีหรืออะไรก็ช่างครับถ้าเกิดการจับคู่ครับ1 รหัสต้องเต็ม1 รหัสมันไม่จริงหรอกครับมันไม่สามารถทำให้ทุกท่านประสบความสำเร็จได้นะครับมันไม่สามารถจะสร้างทีมได้หรอกครับคุณจำเป็นต้องปิดสินค้าให้มันเต็ม1 โค้ดคุณจำเป็นต้องเวลาไปสปอนเซอร์คุณจำเป็นต้องสินค้าก็ต้องเต็ม 2,000 ทีนะถึงจะได้คู่ละ700-800 บาทคุณต้องสร้าง4 ทีมนะพอมาจับคู่ต้องเต็มโค้ดแล้วถึงจะจ่ายหลายบริษัททำแผนการตลาดแบบนี้ครับเขาเรียกว่าไบนารี่ครับจับคู่ครับเขาบอกว่าแผนการตลาดไบนารี่ครับเป็นแผนการตลาดที่ยอดเยี่ยมที่สุดในโลกซึ่งผมนะครับผมเทียบหัวชนฝาเพราะแผนการตลาดนี้ครับตั้งแต่21 ปีที่แล้วครับมันไม่ใช่แผนการตลาดที่เหมาะสำหรับอนาคตครับไม่ใช่ครับคุณจะไปมัวซื้อสินค้าให้มันเต็มโค้ดถึงจะจ่ายนะครับแล้วไอ้ที่ไม่เต็มโค้ดนะครับบริษัทเอาไปไหนครับบริษัทเอาไปไหนล่ะครับหลายคนบอกว่ารอจ่ายออนเซลทั้งบริษัทจะไปจ่ายให้คุณไม่มีหรอกครับชาตินี้มันชาติหน้านั่นแหละครับตราบใดที่คุณไม่ได้สร้างเองครับคุณอย่าไปรอครับใช่ไหมครับไอ้บริษัทที่บอกว่าคุณต้องสร้าง808 คนคุณถึงจะได้มีโบนัสอย่างโน้นอย่างนี้808 คนคุณถึงจะมีโบนัสเป็นแสนไอ้เราแค่หา2 คนยังหายากแล้วใช่ไหมครับไอ้พวกนี้ครับอนาคตทำชาตินี้แล้วก็ไปรวยอีกชาติหน้าด้วยแหละครับแผนการตลาดแบบนี้ใช่ไหมครับเอาขอเสียงปรบมือให้แผนการตลาดพวกนี้เลยครับคุณจำเป็นต้องรู้ครับว่าสินค้าแล้วก็แผนการตลาดครับของ BUG ครับมันจ่ายทุก PV ครับทุก PV ครับจ่ายเป็นทีมครับเขาเรียกว่ายูนิตเลเวลครับหลายบริษัทถ้ามันมาสปอนเซอร์คุณครับมันจะบอกว่าทำไมถึงจ่ายแค่124,000มันจะบอกแบบนี้นี่เห็นไหมมันบอกแค่นี้ไอ้บริษัทมันจ่าย3 ล้านใน1 รหัสแต่มึงรู้ไหมว่ามันกว่ามันจะจ่าย3 ล้านมันเป็นไปได้ไหมล่ะซึ่งมันเป็นไปไม่ได้ครับที่จะมาจ่าย3 ล้านครับเพราะสคบเขาระบุอยู่แล้วครับคุณลงทุนแค่นี้ครับคุณต้องสามารถทำกำไรได้เพดานแค่นี้ครับวันที่ผมไปยื่นนะครับผมเอกสารกับสคบครับเขาจะระบุเลยครับ
คำว่าต้นทุนครับกำไรครับเขาจะระบุเลยครับว่าคุณลงทุนเท่านี้คุณสามารถทำกำไรได้เท่านี้ครับคุณลงทุน300,000คุณสามารถทำกำไรได้3 ล้านครับแต่พวกนั้นบอกว่าลงทุน100 บาททำเดือนละล้านเลือดไหลมันเป็นจดแผนการตลาดกับสคบที่ไหนก็ไม่รู้ครับแต่ของเราครับมันต้องสมเหตุสมผลครับ924,000ให้มันเต็มก่อนเถอะครับพี่น้องเอ้ยทำให้มันเต็มเถอะครับทำให้มันเต็มทั้ง3 ตะกร้าเถอะครับทำให้มันเต็มครับคุณได้เดือนละ3 ล้านครับ3.2 ล้านครับคุณรู้ไหมครับสิ่งที่ไม่มีเพดานจริงๆคือแผนการตลาดแมทชิ่งครับนั่นคือแผนที่คุณจ่ายมีหุ้นส่วนที่1ครับเราจ่ายแบบไม่มีเพดานครับไม่มีเพดานคือยังไงครับก็พาคนที่ชวนพาทีมงานแล้วก็คนที่คุณไปชวนเข้ามาให้รวยครับให้เขามีรายได้สักเดือนละ3 ล้านครับทำอย่างนั้นได้ไหมครับแล้วก็พาเขาสัก4-5 รหัสครับชั้นลูกชั้นหลานชั้นเหลนชั้นโหลนให้เขารวยครับแล้วมันจะจ่ายเท่าไหร่ละอีซี่กระโมโหแล้วกันเราไม่รู้หรอกครับเพราะมันไม่มีเพดานครับมันจะจ่ายเข้าในกระเป๋าครับคอมพิวเตอร์มันจะคำนวณแล้วครับว่าแผนการตลาดของ BUG ครับพาเขาให้ประสบความสำเร็จครับนี่คือเสน่ห์ของ BUG ครับทำได้ไหมครับได้พาทีมงานให้ประสบความสำเร็จทำได้ไหมครับสุดยอดครับนะฮะขอเสียงปรบมือให้ทุกท่านได้เลยครับคุณจำเป็นต้องรู้เรื่องพวกนี้ครับเพราะนี่คือเกาะครับนี่คือกลยุทธ์นี่คือวิทยายุทธ์ครับที่คุณจะไปคุยกับใครบางคนที่มันอยู่นอกห้องครับคุยกับบริษัทที่มันอยู่นอกห้องครับคุณจำเป็นต้องรู้เรื่องพวกนี้ครับคุณจำเป็นต้องรู้ที่เรื่องสินค้าคุณจำเป็นต้องรู้เรื่องพวกนี้ครับไม่ต้องไปเขียนเป๊ะก็ได้ครับไม่ต้องไปขายเดวคิดอย่างนู้นอย่างนี้ไอ้พวกนั้นมันถ้าผ่านงานเครือข่ายครับมันรู้นะครับมันอยากรู้นี่แหละครับพอยที่แท้จริงครับและสิ่งที่สำคัญครับคำว่าระบบที่ท่านMDนะครับผมท่านดีไซน์มาครับระบบที่ยอดเยี่ยมครับเราไม่ได้นั่งเทียนเขียนครับเราไม่ได้ไปอ่านหนังสือแล้วก็มาเขียนครับเราไม่ได้ไปอ่านหนังสือเล่มโน้นแล้วมาดีไซน์ให้ทุกท่านมาทำแต่ของเราครับคือประสบการณ์จริงครับจริง1,000,000%ครับ1,000,000%นี่1,000,000%ครับอย่างนี้ครับ1,000,000%คืออะไรล่ะครับคือคนที่เขามีรายได้จริงๆรถก็รถของเขาจริงๆบ้านก็บ้านของเขาจริงๆเยี่ยมเลยครับที่เราเอาตัวเองมาเรียนรู้จากประสบการณ์จริงครับเยี่ยมเลยครับแล้วจะไม่ปรบมือให้ผู้นำที่อยู่และสิ่งที่สำคัญครับรุ่นพี่ที่เขาจะมาแบ่งปันแล้วก็ท่านพี่ที่เขามาแบ่งปันมีแต่ทหารเรือที่เขาตัดสินใจครับที่เขาตัดสินใจลาออกจากหน้าที่จากงานที่เขารักครับที่เขาจะมาแบ่งปันแล้วก็มาใช้ประสบการณ์จริงมาบอกเล่าทุกท่านให้ประสบความสำเร็จเหมือนเขาครับ
เส้นทางนี้แหละครับมันโคตรจริงแล้วครับขอเสียงปรบมือให้รุ่นพี่ของเราด้วยครับจริง100%ครับไปดูได้ครับคอนโดของที่สุขุมครับแล้วก็จะมีคอนโดที่อยู่สัตหีบอย่างนี้ที่ท่านกำลังจะตอกเสาเข็มเพื่อให้ทีมงานที่อยู่สัตหีบชลบุรีและยองได้พาใครบางคนไปดูว่า DUG และ DRP ของจริงครับท่านจะสร้างแลนด์มาร์คให้พี่น้องทหารเรือและพี่น้องที่ทำการตลาดอยู่ภาคตะวันออกครับได้ทำการตลาดง่ายๆครับท่านสร้างเพื่อทีมงานของเราทุกท่านครับสร้างเพื่อทุกท่านจริงๆขอเสียงปรบมือให้กับพี่สุขุมไม่มีธุรกิจไหนหรอกครับลงทุนตั้งแต่20 กว่าปีที่แล้วทำกำไรไหลเข้ามาเดือนละ 3-4 ล้านตลอดครับอยู่ให้นานครับธุรกิจนี้ครับมีแค่2 คำแค่นั้นแหละครับยืนการแล้วก็ยืนยันครับธุรกิจนี้ครับอย่าเลิก2 คำทำได้ไหมครับพูดได้ไหมครับอย่าเลิกสุดยอดคุณรวยได้ครับพอเสียงไปแล้วท่านผู้ชมต้องฟิลครับขอภาพหน่อยครับปัจจุบันครับไอสิ่งที่ BUG และ BRP เรากำลังทำอยู่ครับหลายคนนะผมอยากให้ทุกท่านครับนะครับผมเอาตัวเองไปอยู่ในบรรยากาศเหมือนวันนี้ครับนะครับผมไลฟ์สดนะของหุ้นส่วนที่ 1ที่เรากำลังทำอยู่ครับเราจำเป็นต้องพึ่งทุกท่านครับเราแค่3 คนครับผม MD CEO ครับเราทำแค่3 คนไม่ประสบความสำเร็จหรอกครับเราอยากขอความร่วมมือทุกท่านครับขอหน้าต่อไปครับน้องฟิวครับเอาตัวเองมาอยู่ในบรรยากาศในสิ่งที่หุ้นส่วนที่ 1กำลังทำอยู่ครับบรรยากาศอย่างนี้ครับนะครับผมออนไลน์ครับทุกวันพุธ5 โมงเช้าครับ IBRP ครับถ้าท่านไม่มีเวลาท่านก็กรุณาไปคอมเมนต์แล้วก็แชร์แล้วก็ออกก็ได้ครับเราไม่ได้ครับอาจจะช่วงนั้นกำลังหิวข้าวไงนะครับเอาแค่นี้ครับถ้าใครมีเวลาว่างๆนะครับผมเชื่อว่าช่องทางนี้ครับกับหลายคนใช้ช่องทางนี้ครับมันจะมีใครบางคนอินบ็อกซ์มาหาท่านครับหลายคนครับเพราะเพื่อนที่เรามีปฏิสัมพันธ์อยู่ 4-5 พัน คนนะครับในช่องทางเฟซบุ๊กครับเขาจ้องดูท่านอยู่และท่านก็เคยไปสปอนเซอร์เขาอยู่คุณจำเป็นต้องเอาตัวเองมาอยู่ในกระแสครับกระแสอะไรเลยสิก็กระแสแผนการตลาดที่เราปลดล็อกไว้แล้วครับปลดล็อกเพื่ออะไรล่ะครับเพื่อให้เขามาลง3 สต็อกคลิปจบนิวครับปลดล็อกให้เขาเปิดใจครับในช่องทางออนไลน์ครับเพราะอะไรเขาจะเปิดใจครับเพราะหุ้นส่วนที่ 1ครับเพราะภาพลักษณ์เพราะระบบครับเพราะแผนการตลาดที่ท่าน CEO ครับท่านดีไซน์มาเพื่อออนไลน์เต็มๆครับเราไม่ใช่จะไปเขียนแต่แผนครับเราต้องจำเป็นต้องสร้างแพลตฟอร์มขึ้นมาครับแพลตฟอร์มเมโก้ที่มีสินค้าตั้งแต่หัวจดเท้าครับเพื่อให้เขาเปิดใจสินค้าแล้วมาเชื่อมเข้าแผนแล้วมาปิด3 สต็อกคลิปจบนิวเยี่ยมเลยครับแบบนี้ครับเราจำเป็นต้องรู้ครับว่าพอยที่แท้จริงออนไลน์ของหุ้นส่วนที่ 1เรากำลังทำอะไรอยู่ทำได้ไหมครับแค่แชร์ไม่เกิน2 นาทีหรอกครับทำได้ไหมครับแล้วก็คอมเมนต์ในช่องทางออนไลน์ครับเพื่อให้ระบบครับสปอนเซอร์
ใครบางคนที่เป็นเพื่อนคุณอยู่ครับ มันกำลังหาอะไรทำครับ มันกำลังโดนวิกฤตครับ มันจะอินบ็อกซ์มาถามอีหลีบอกมีอยู่จีระเบียบนี่แม่บอกลุยน้ำเนี่ยมันจะมีใครบางคนที่มาพร้อมจะเป็นทีมงานของทุกท่านครับทำได้ไหมครับได้แชร์โพสต์ในช่องทางออนไลน์ครับทุกวันพุธ IDRP ครับ5 โมงเช้าถึงบ่ายโมงครับท่านว่างช่วงไหนกรุณาแชร์โพสต์คอมเมนต์ในช่องทาง Facebook ครับ Facebook ไลฟ์แล้วก็วันเสาร์วันอาทิตย์ครับเวลาเดิมครับไอบอสแล้วก็ไอบอสสเปเชียลครับทำได้ไหมครับได้พรุ่งนี้5 โมงเช้าครับจะจำชื่อทุกท่านครับถ้าไม่มีครับนะเดี๋ยวจะให้ไปเบิกคอมมิชชั่นที่ตึกช้างครับรับเงินสดๆด้วยครับก็จ่ายนะครับแล้วจะแลกเหรียญ10เอาอย่างนี้แหละครับก็จ่ายนะครับจ่ายเงินสดแค่นั้นเองครับไม่โอนนะครับก็ขอความร่วมมือแล้วกันนะครับผมวันพุธวันเสาร์แล้วก็วันอาทิตย์ครับแล้วก็เรื่องการสร้างภาพนะครับผมของธุรกิจที่ทุกท่านทำอยู่ครับเรื่องทุนครับเราจำเป็นต้องแชร์เราจำเป็นต้องโปรโมทให้ใครบางคนครับคุณครูที่นี่เยอะๆกู้ในโคตรเยอะครับคุณครูหรือใครบางคนครับเราจำเป็นต้องสร้างครับนะครับสร้างภาพลักษณ์นะครับผมเรื่องทุนการศึกษาครับให้ได้หลายโรงเรียนครับได้เห็นว่า BUG ครับเราไม่ใช่แค่สร้างธุรกิจครับแต่เราสร้างธุรกิจบนพื้นฐานของความดีงามครับสร้างวัฒนธรรมครับแห่งการแบ่งปันครับสร้างธุรกิจที่อยากให้ใครบางคนเห็นครับว่าเราครับไม่เหมือนบริษัทเครือข่ายทั่วไปครับไม่เหมือนกับบริษัทเครือข่ายทั่วไปแน่นอน1,000,000%ครับเพราะอะไรครับวันก่อนแล้วกันนะครับขอเล่าแล้วกันนะครับผมถ้าใครเคยฟังก็ช่างนะครับผมเชื่อว่าใครหลายคนคงไม่เคยฟังวันก่อนแล้วกันนะครับผมกับเอ็มดีครับเข้าออฟฟิศเข้าเป็นบริษัทครับมีหนังสือจากสำนักงานคุ้มครองผู้บริโภคครับร้องเรียนตุ๊ดแทนจากสำนักงานคุ้มครองผู้บริโภคเขาจะมีสอบสวนครับผมกับเอ็มดีครับไปอ่านตายแน่มันมีคนร้องเรียนการที่ร้องเรียนกับ BUG หรือบริษัทอื่นๆครับคุณไปร้องเรียนคนเดียวเขาไม่เรียกสอบสวนหรอกครับคุณจำเป็นต้องมีผู้เสียหายเป็น10 คนครับที่ไปร้องเรียนกับสำนักงานคุ้มครองผู้บริโภคครับเขาถึงจะมาบอกเขาจึงจะมีหนังสือจากทางสำนักงานคุ้มครองผู้บริโภคแล้วก็ตำรวจอะไรเขาเซ็นมาเทมายึดยัดเขาส่งหนังสือมาที่ BUG ครับให้เข้าไปชี้แจงครับผมกับเอ็มดีครับไปติดต่อเจ้าหน้าที่ก็บอกมันมีห้องสืบสวนสอบสวนครับแอร์เย็นชิบหายในวันนั้นครับไม่รู้อะไรนะครับก็น่าจะ25แต่วันนั้นเย็นผิดปกติเหมือนจะติดลมยังไงไม่รู้ครับผมกับเอ็มดีก็ไปนั่งปุ๊บเตรียมเอกสารเอกสารเป็นทุ้งๆครับใส่ลังไปครับเพราะเอกสารเยอะมากที่จำเป็นต้องไปชี้แจงครับมันก็จะมีนะครับผมตำรวจสคบเรียกอะไรก็ไม่รู้นะครับผมนั่งกรรมการมานั่งพึบเหมือนเราเป็นนักโทษหรือไปฆ่าคนตายยังไงไม่รู้ครับผมกับเอ็มดีนั่งครับเขาก็อ่านมาครับเขาก็อ่านข้อชี้แจงที่โดนร้องเรียนครับ
ก็อ่านครับบริษัทไบลินยูเนียนโกคอร์ปอเรชั่นแจกทุนการศึกษานักเรียนดีแต่ยากจนว่าสักมันอ่านครับว่าทำไมถึงแจกทำไมถึงไปแจกทุนเพราะไม่มีบริษัทไหนที่ทำการตลาดเครือข่ายไปแจกทุนเด็กเรียนดีแต่ยากจนว่าสักผมก็เลยนะครับผมกับท่านดีครับนะครับเราไม่ได้แจกทุนแค่ปีนี้เพื่อสร้างภาพครับเราแจกมา20 ปีที่แล้วครับเราก็จะแจกต่อไปครับเยี่ยมเลยครับเรายืนยันแล้วก็ยืนการครับไอ้เจ้าหน้าที่มันก็เลยมาถามครับพอหัวหน้ามันไป BUT ทำไมถึงแจกทุนผมว่าโครงการนี้มันยอดเยี่ยมนะพี่แต่มันมีคนร้องเรียนผมจำเป็นต้องมีหนังสือไปให้ BUG และ BRP ไปชี้แจงครับพี่ไม่เป็นไรเนาะเบอร์โทรแล้วก็ชื่อมาเนาะเยี่ยมไหมครับแบบนี้ครับนี่คือ BUG ครับท่าน CEO ท่านบอกว่าเราพร้อมครับทุนเราก็จะแจกเนี่ยทุกปีใครจะว่ายังไงก็ช่างหัวมันครับท่าน CEO บอกขอเสียงปรบมือให้ท่าน CEO ด้วยครับบริษัทไหนมันจะว่าเราอย่างโน้นอย่างนี้ก็ช่างหัวมันครับเพราะเราไม่ใช่มาเพิ่งจะแจกครับเราแจกมาตั้งแต่20 กว่าปีที่แล้วครับและ20 ปีข้างหน้าเราก็จะแจกต่อไปครับพี่น้องทุกท่านไปอยู่ใน BUG ครับแล้วก็ BRP ครับหุ้นส่วนที่สุดยอดนะครับหุ้นส่วนที่โคตรสุดยอดนะครับเราจำเป็นต้องสร้างทุกสิ่งทุกอย่างครับเพื่อให้ทุกท่านจริงๆครับไม่ว่าจะเป็นแผนการตลาดออนไลน์ที่เขาจำเป็นต้องเปิดใจในเรื่องการใช้เวลาการใช้เงินทุนให้เขาเปิดใจก่อนครับเพื่อให้เขามาปิด3 สต็อกคลิปจุดเดียวครับขอหน้าต่อไปครับนะครับนี่ครับไม่ว่าจะเป็นช่องทาง YouTube ถ้าใครยังไม่ไปซับสไครต์ครับนะครับผมกาดลูกนานะครับผมซับตะไคร้พอใจเนาะเราจำเป็นต้องซับสไครต์แจ้งเตือนครับนะครับผมอย่างน้อยๆครับถ้ามีใครบางคนมาถามว่าแผนการตลาดของ BUG และ BRP คุณก็บอกเขาครับให้เข้าไปดูครับที่ช่อง YouTube ครับค้นหาในช่อง YouTube ครับคุณจำเป็นต้องเป็นเอาตัวเองเป็นไอดอลครับไอดอลคืออะไรนะพี่ซีคุณจำเป็นต้องสร้างภาพลักษณ์ในตัวเองครับสร้างภาพลักษณ์คืออะไรล่ะครับการใช้ชีวิตการใช้คำคมการแชร์การโพสต์คุณจำเป็นต้องขายแนวคิดมั่งใช้ชีวิตมั่งแชร์ให้คนที่มีผลลัพธ์ครับไม่ใช่แค่ทีมตัวเองครับทีมคืออะไรครับทีมคือตั้งแต่ BUG ลงมาจนถึงท่านนั่นแหละครับอยากไปแชร์ตรงไหนครับคนที่มีผลลัพธ์คนที่มีโบนัสเยอะๆครับแชร์ไปครับทำได้ไหมครับแค่นี้ครับให้เพื่อนหรือใครบางคนที่เป็นเพื่อนมีปฏิสัมพันธ์ในช่องทางออนไลน์เขาเห็นครับให้พวกนี้มันสปอนเซอร์ช่วยท่านครับท่านไม่ต้องพูดสักคำครับมันจะอินบ็อกซ์มาหาท่านครับเยี่ยมเลยครับอย่างนี้ครับขอเสียงปรบมือให้ช่องทางออนไลน์ทุกอย่างของเราด้วยนะครับสิ่งหนึ่งนะครับผมหุ้นส่วนที่1ครับนะเราจำเป็นต้องรู้กระบวนการนะครับผมกระบวนการคืออะไรครับตั้งแต่เริ่มต้นครับติดกระดุมเม็ดแรกยังไงเราต้องติดให้ถูกต้องครับติดให้ถูกต้องคืออะไรครับตั้งแต่การกรอกใบสมัครครับตั้งแต่กรอกชื่ออย่าไปให้เขากรอกเองครับคุณจำเป็นต้องเป็นคนที่เป็นผู้นำครับเขียนให้เขาครับก
ออกชื่อให้เขาครับเราเป็นเน้นเรื่องผู้รับผลประโยชน์ให้ระดับต้นสร้างธุรกิจให้คนนี้การกรอกเอกสารครับสำคัญยังไงล่ะครับเพราะถ้าคุณกรอกผิดอัพไลน์แผน A หรือแผน B หรือผู้รับผลประโยชน์ครับการแก้ไขมันยากนะครับ ถ้าคุณมีคู่สมรสครับ ถ้าคุณใส่ชื่อร่วมมาครับการจะเอาชื่อใครบางคนออกมันก็ยุ่งยากนะครับ ถึงบอกคุณจำเป็นต้องกรอกในวันแรกครับให้ถูกต้องครับคุณจำเป็นต้องเป็นอัพไลน์ที่ยอดเยี่ยมครับในวันที่เขาไปปิด3 สล็อตคลิปจบนิวที่ศูนย์เอาตัวเองไปถ่ายรูปเอาตัวเองไปสร้างความเชื่อมั่นให้คนที่ไปปิด3 สล็อตคลิปจบนิวทำได้ไหมครับกับ40 จังหวัด40 ศูนย์ครับเราอยากให้ทุกท่านไปใช้บริการมากครับไปใช้ได้ไหมครับคือเสียงคอยในโลกอ่านนี้เนาะทำได้ไหมครับได้เอาตัวเองไปอยู่ใน BUG ครับไปทานกาแฟนะครับผมหรือนะครับผมกับ Economic Center ครับศูนย์การเรียนรู้ครับหุ้นส่วนที่1ครับท่าน CEO ท่านบอกแล้วครับทุกศูนย์ของ BUG เราจะมีห้องที่ใช้ฝึกกระบวนการครับฝึกนักรบครับฝึกท่านเป็นผู้นำครับห้องข้างๆครับท่านสามารถไปใช้ได้ครับทุกศูนย์จะมีครับเราจะมีกระดานเก้าอี้คุณต้องเป็น MC คุณต้องเป็นผู้ที่บรรยายสินค้าคุณจำเป็นต้องเป็นผู้แบ่งปันคุณจำเป็นต้องเป็นผู้ปิดงานคุณจำเป็นต้องเป็นทุกอย่างที่มนุษย์เงินแสนเงินล้านเขาเป็นทำได้ไหมครับไปใช้ได้ครับตอนนี้เรามีต้นแบบอยู่ที่จังหวัดขอนแก่นครับแล้วก็ศูนย์ต่อไปที่เราจะเปิดก็คืออยู่ชัยภูมิครับปั๊มเชลเราจะเป็นหุ้นส่วนกับปั๊มทุกปั๊มครับเยี่ยมไหมครับแบบนี้ครับมีทุกสิ่งทุกอย่างครับที่ปั๊มครับนะไม่ว่าจะเป็นนะครับผมที่นอนใช่ไหมครับขอมือใครเคยนอนปั๊มนะครับขอมือคุณคือคนรวยคนต่อไปครับเพราะมนุษย์เป็นแสนเงินล้านเรานอนปั๊มมาหมดนะครับนี่เหมือนท่านนะครับผมท่านภาคภูมิอย่างนี้เขาไปนอนปั๊มมาก่อนทุกท่านนะครับเขามีมนุษย์300,000ครับสุดยอดเขาเสียงปรบมือให้คุณภาคภูมิด้วยนะครับหรือผู้นำที่อยู่ด้านหลังครับเขามีโรงแรมอยู่ที่ปั๊มนะครับนั่นคือเส้นทางมนุษย์เงินแสนครับที่คุณจำเป็นต้องเลือกครับที่คุณจำเป็นเหนื่อยคุณจำเป็นต้องนอนตรงนั้นเพื่อเดินต่อครับนั่นเส้นทางมนุษย์เงินแสนคนที่จะประสบความสำเร็จในธุรกิจของ BUG และ BRP ครับคุณพร้อมจะไปนอนไหมล่ะครับที่ปั๊มครับอย่างนี้ครับคุณคือคนรวยคนต่อไปขอเสียงปรบมือคุณจำเป็นต้องรู้ครับนะในเรื่องการนับวันการรักษายอดครับการนับวันการซื้อซ้ำครับขอหน้าต่อไปครับคุณจำเป็นต้องรู้ครับเดือนนี้ครับนะไม่ว่าจะเป็นระบบที่เราจัดอยู่ครับนะครับผมและก็รอบสุดท้ายในการรับแมทชิ่งครับมีมนุษย์เงินหมื่นครับคนที่เป็นนิวสตาร์ไหมครับมีเยอะไหมครับนิวสตาร์ขึ้นไปขอมือสุดยอดขอเสียงปรบมือให้นิวสตาร์ขึ้นไปได้เลยครับอย่าผมยกมือเป็นกำลังใจยังไม่จบนิวเหรอโอ้ยเนาะอัพไลน์ชื่ออะไรสุดยอดนะครับผมคุณจะจบดีแน่นอนครับไม่เอานิวนะครับผมเอาจบดีเลยนะครับผมขอหน้าต่อไปครับนะครับผมเดือนพฤศจิกาครับคุณจำเป็นต้องรู้ครับ
รอบสุดท้ายครับ ที่คุณจะไปซื้อซ้ำครับ รอบสุดท้ายคือวันที่เท่าไหร่ครับ วันที่เท่าไหร่ครับคึกนิ่งในบ้านรอบสุดท้ายในการรักษายอดวันที่เท่าไหร่ครับหลายคนบอกว่า7คือวันที่10นะครับผมอยากให้รู้นะครับผมสำหรับใครที่ยังไม่จบนิวครับนั่นคือวันที่10ครับนะครับเพราะวันที่7ตรงกับวันเสาร์ถ้าตรงกับวันเสาร์คุณก็ไปนับวันอังคารครับแต่ถ้าคุณเป็นนิวสตาร์ครับคุณสามารถจะไปรักษายอดและการซื้อซ้ำถึงวันที่เท่าไหร่ครับ30นี่ก็ได้จนถึงวันที่24ครับพาคนที่ยังไม่จบนิวครับให้เขาจบนิวได้ไหมครับสุดยอดครับพาให้เขาจบลีนได้ไหมครับเดือนนี้ครับเหลืออีกหลายวันครับพาให้เขาจบลีนพาให้เขาเป็นมนุษย์เงินแสนก็ยังทันครับทำวันเดียวเป็นแสนหรือทำวันละ500,000เหมือนน้องปอนอย่างนั้นแผนการตลาดนี้ดีไซน์มาคุณสามารถทำเท่าไหร่ก็ได้ครับเยี่ยมไหมครับแบบนี้ครับสุดยอดเอาขอหน้าต่อไปเลยนะครับผมนะนี่ครับเดือนสุดท้ายนะครับขอหน้าต่อไปครับนะครับผมคุณจำเป็นต้องรู้เรื่องการรายงานคุณสมบัติครับในเดือนที่คุณโคดิฟายครับสมมุติในเดือนมกราครับคุณจบนิวคุณจบนิวสตาร์ขึ้นไปครับเดือนกุมภาคุณยังจำเป็นต้องมีการรักษายอดใน 1-7 ครับแต่พอเดือนมีนาครับรอบสุดท้ายครับคุณจะได้รับคุณสมบัติก็คือไม่ต้องรักษายอดตลอดชีวิตครับเยี่ยมไหมครับแบบนี้ครับพาคนที่เราชวนเข้ามาให้จบนิวสตาร์เร็วที่สุดครับอย่างน้อยๆหรือจบลีดหรือจบอีเกิลจบอะไรก็ได้ครับเยี่ยมไหมครับแบบนี้ครับสุดยอดนะครับผมขอเสียงปรบมือให้ทุกท่านได้เลยที่จะพาเขาจบนิวสตาร์ไปครับขอหน้าต่อไปครับนะครับผมขอหน้าสุดท้ายเลยแล้วกันนะครับผมมีวิดีโอชุดหนึ่งนะครับผมอยากให้ทุกท่านฟังครับขอเสียงปรบมือให้วิดีโอชุดนี้ได้เลยครับคือเงียบดังเลยขอเสียงปรบมือให้วิดีโออีกครั้งเลยผมสอบจบจากโรงเรียนด้วยเกรดการศึกษาทั้งหมดรวมแล้ว 1.7 หวังว่าพวกคุณคงทำได้ตามขนาดนี้คะแนนทั้งหมด 1.7 คะแนนผมนั่งอยู่ในร้านเสริมสวยของแม่ผมใช่ร้านเสริมสวยใช่ไหมยังเรียกแบบนั้นอยู่หรือเปล่าใช่ผมนั่งในร้านเสริมสวยของแม่ผมแล้วผมมองเข้าไปในกระจกแล้วผมเห็นว่าข้างหลังผมมีผู้หญิงนั่งได้ผมอยู่และทุกครั้งที่ผมมองขึ้นไปทุกครั้งที่เราสบตากันเธอมองเข้ามาในตาผมไม่รู้ว่าเธอคือใครและผมจะพูดอะไรจะถามว่ามีใครมีดินสอหรือปากกาไหมฉันจะพยายามกรบางอย่าง27 มีนาคม 1975 เธอบอกว่าเจ้าหนูเธอจะเดินทางไปรอบโลกและพูดคุยกับคนเป็นล้านคนเดี๋ยวก่อนนะผมสอบตกไปเมื่อกี้นะผมก็เลยคิดว่าจะไปร่วมเป็นทหารไหมผมไม่รู้ว่าผมจะทำอะไรนะเธอบอกว่าผมจะไปคุยกับคนเป็นล้านคนจะเดินทางรอบโลกเนี่ยแล้วผมก็ได้คุยกับคนเป็นล้านคน
นั่นไม่ใช่สิ่งที่สำคัญที่สุดความสำเร็จที่ผมได้มาสิ่งที่สำคัญคือสิ่งที่เธอสอนและบอกผมในวันนั้นที่ผมยังจำได้มาถึงทุกวันนี้ผมถูกบอกว่าผมถูกกำกับ ไม่หลัง ผมถูกแก้ไขพลาดให้เยอะ ใช่นั่นละพลาดเยอะเลย คุณใช้ชีวิตได้ครั้งเดียวทำในสิ่งที่คุณรักมันจริงๆคว้าเอาโอกาสมาแบบมืออาชีพอย่ากลัวที่จะล้มเหลวมันมีการทดสอบ IQ อยู่เกี่ยวกับ 9 จุดแต่คุณต้องวาดเส้น 5 เส้นด้วยดินสอผ่าน 9 จุดนั้นโดยที่ไม่ยกดินสอขึ้นสิ่งที่คุณต้องทำคือออกไปข้างนอกกรอบนั้นเพราะฉะนั้นอย่ากลัวการที่จะออกไปนอกกรอบอย่ากลัวที่จะคิดนอกกรอบอย่ากลัวที่จะล้มเหลวครั้งยิ่งใหญ่กับความฝันที่ยิ่งใหญ่แต่จงจำไว้ฝันโดยไม่มีเป้าหมายมันก็เป็นแค่ความฝันมันคือเส้นทางไปสู่ความผิดหวังฉะนั้นมีฝันแต่มีเป้าหมายชีวิตเป้าหมายของปีของเดือนและของวันผมตั้งเป้าหมายให้กับตัวเองในทุกๆวันและจงเข้าใจว่าการที่จะไปสู่เป้าหมายนั้นคุณจำต้องมีวินัยและความแน่วแน่คุณต้องพยายามและทุกๆวันต้องวางแผนทุกๆวันโดยที่มีคนเขาพูดกันว่าเราไม่ได้วางแผนที่จะพลาดแต่เราพลาดที่วางแผนทำงานอย่างหนักใช้ได้เสมอทำงานให้หนักคือสิ่งที่คนประสบความสำเร็จนั้นทำและในประโยคทวีตโลกแห่งการทวงที่คุณเกิดขึ้นมาใช้ชีวิตอยู่จำไว้ว่าแค่คุณทำอะไรมากกว่าคนอื่นมันไม่ได้หมายความว่าคุณจะประสบความสำเร็จมากกว่าจำไว้ว่าแค่คุณทำอะไรมากกว่าคนอื่นไม่ได้หมายความว่าคุณจะประสบความสำเร็จมากกว่าจงอย่าสับสนเคลื่อนไหวไปกับความก้าวหน้าแม่เคยบอกผมเอาไว้ว่าถ้าลูกจะไปทำงานอะไรก็ได้แต่ลูกจะไม่ไปไหนเพราะฉะนั้นจงตั้งใจที่จะมีเป้าหมายและเดินก้าวหน้าต่อไปและไม่ว่าสิ่งไหนที่คุณอยากให้มันออกมาดีคุณสามารถมีได้ไปรับมันมาทำงานให้หนักและไปเอามันมาเมื่อคุณได้มันกลับไปพยุงคนอื่นขึ้นช่วยเหลือและสอนเขาอย่าแค่ปรารถนาว่าจะใช้ชีวิตแต่ปรารถนาที่จะทำในสิ่งที่แตกต่างจงทำในสิ่งที่แตกต่างให้เสียงภาษาไทยโดยสปาร์คใหม่ขอบคุณวิดีโอดีๆจากโลแคส ขอบคุณมากครับผมชอบวลีนี้ครับจงปรารถนาในเรื่องที่แตกต่างครับจงปรารถนานำพาผู้คนครับให้ประสบความสำเร็จครับจงปรารถนาอย่างแรงกล้าครับว่าคุณจะทำได้ครับธุรกิจนี้ครับจงปรารถนาครับและจงอย่ากลัวครับผมขอภาพสุดท้ายหน่อยครับยังไงครับธุรกิจนี้ครับคุณต้องประสบความสำเร็จครับไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้นครับคุณจะเป็นคนรวยครับใช่ไหมครับคนจะรวยช่วยไม่ได้ครับแล้วคนจะรวยก็คือคนที่อยู่ในห้องนี้หรอกครับมันไม่มีความสวยหรูในความจนหรอกครับใช่ไหมครับผมก็เคยจนใครก็เคยจนครับและสิ่งที่สำคัญครับคุณจะเป็นคนรวยครับแล้วก็รวยมากครับถ้าให้คุณเลือกหรือผมเลือกหรือใครหลายๆคนเลือกครับจะให้ตายยังไงครับเขาก็เลือกเป็นคนรวยใช่ไหมครับค
ขอมือคนรวยคนต่อไปหน่อยครับ เออ